ในช่วงเวลาการแข่งขันด้านอวกาศแห่งยุคสงครามเย็นมีนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งที่ตั้งคำถามว่ามนุษย์จะสามารถเจาะลงไปใต้ผิวโลกได้ลึกแค่ไหนขณะที่ภาคพื้นทวีปมีความหนาเฉลี่ยเพียงประมาณ40กิโลเมตรซึ่งหากเปรียบเทียบกับขนาดของโลกมันบางยิ่งกว่าเปลือกของแอปเปิลเสียอีกครับถัดลงไปคือชั้นแมนเทิลที่มีความหนา 2,896 กิโลเมตรตามด้วยแก่นโลกที่มีความร้อนระอุซึ่งจุดศูนย์กลางของโลกนั้นอยู่ลึกลงไปถึงระดับความลึกประมาณ 6,371 กิโลเมตรคลิปนี้เรามาย้อนดูครับว่ามนุษย์กับภารกิจการเจาะลึกลงไปในโลกนั้นทำกันอย่างไรไปแล้วบ้างและปัจจุบันไปถึงไหนกันบ้างแล้วสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับในยุคทศวรรษที่ 1960 ความสนใจของคนทั้งโลกมุ่งเป้าไปที่ความสำเร็จของการเหยียบดวงจันทร์ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โครงการอพอลโลกำลังเร่งพัฒนาเพื่อพามนุษย์ไปสู่ดวงดาวแต่กลับมีโครงการระดับโลกที่ซุ่มทำลายสถิติอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามนั่นคือการมุ่งหน้าดิ่งลึกลงไปใต้พิภพพื้นที่ใต้พิภพเปรียบเสมือนพรมแดนที่ยังไม่ถูกสำรวจเก็บซ่อนปริศนาของการกำเนิดโลกและพลังงานความร้อนที่หลงเหลืออยู่ตั้งแต่ยุคก่อตั้งดาวเคราะห์การจะเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นจำเป็นต้องเจาะผ่านหินแข็งที่มีความหนาแน่นสูงฝ่าฟันความร้อนที่สามารถหลอมละลายเครื่องมือนอกจากนี้ยังต้องรับมือกับแรงดันที่มหาศาลเกินกว่าที่วัสดุใดบนโลกจะต้านทานได้ไหวการสำรวจนี้จึงเป็นการท้าทายความสามารถทางวิศวกรรมขั้นสูงสุดเพื่อหาคำตอบของสิ่งที่มนุษย์เหยียบย่ำอยู่ทุกวินาทีแนวคิดริเริ่มของการสำรวจขีดจำกัดใต้ผิวโลกเกิดขึ้นในปี 1958 เมื่อสหรัฐอเมริกาได้ริเริ่มโครงการเพื่อเจาะทะลุเปลือกโลกและเก็บตัวอย่างจากชั้นแมนเทิลเป็นครั้งแรกโครงการนี้เลือกที่จะขุดเจาะลงไปใต้พื้นมหาสมุทรแปซิฟิกนอกชายฝั่งเกาะกัวดาลูปประเทศเม็กซิโกเปลือกโลกใต้มหาสมุทรมีความหนาเฉลี่ยเพียงประมาณ 5 กิโลเมตรซึ่งบางกว่าเปลือกโลกภาคพื้นทวีปอย่างมากเป้าหมายสูงสุดคือการเจาะทะลุรอยต่อระหว่างเปลือกโลกและชั้นแมนเทิลซึ่งนักธรณีวิทยาเรียกว่า Mohorovičić discontinuity หรือเรียกสั้นๆว่า MOHO การขุดเจาะในทะเลลึกยุคนั้นถือเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ทีมงานได้ใช้เรือ Cast-1 ซึ่งเป็นเรือขุดเจาะที่ถูกดัดแปลงมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะและสร้างนวัตกรรมที่พลิกโฉมวงการวิศวกรรมทางทะเลนั่นคือการใช้ระบบ Dynamic Positioning ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่4ตัวเพื่อคอยปรับและรักษาระดับตำแหน่งของเรือให้คงที่อยู่เหนือหลุมเจาะท่ามกลางคลื่นลมและพายุรุนแรงในมหาสมุทรในเดือนมีนาคมปี 1961 โครงการนี้สามารถเจาะทะลุชั้นตะกอนและเข้าถึงชั้นหินบาซอลต์ที่แข็งแกร่งลงไปได้ลึก183เมตรหรือ600ฟุตท่ามกลางระดับน้ำทะเลที่ลึกถึง 3,600 เมตรอย่างไรก็ตามในปี 1966 สภาคองเกรสสหรัฐอเมริกาได้ตัดสินใจตัดงบประมาณของโครงการนี้เนื่องจากค่าใช้จ่ายที่บานปลายและการให้ความสำคัญกับสงครามเวียดนามทำให้โครงการนี้ต้องยุติลงก่อนแม้จะไปไม่ถึงจุดหมายแต่นวัตกรรมจากโครงการนี้ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญให้กับอุตสาหกรรมการขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งในเวลาต่อมาเมื่อสหรัฐอเมริกายุติโครงการไปสหภาพโซเวียตจึงก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำและเริ่มต้นโครงการระดับชาติในวันที่ 24 พฤษภาคม ปี 1970 ในพื้นที่คาบสมุทรโคลาใกล้ชายแดนประเทศนอร์เวย์เป้าหมายไม่ใช่การค้นหาแหล่งพลังงานแต่เป็นการขุดเจาะทางวิทยาศาสตร์เพื่อศึกษาโครงสร้างของแผ่นเปลือกโลกบอลติกซึ่งเต็มไปด้วยหินยุคพรีแคมเบรียนที่เก่าแก่ที่สุดบนโลกโดยตั้งเป้าหมายความลึกไว้ที่ 15 กิโลเมตรหลังจากการขุดเจาะยาวนานกว่า 19 ปีในปี 1989 หลุมเจาะโคลาสามารถทำสถิติโลกด้วยความลึก 12,262 เมตร
ซึ่งลึกกว่าจุดที่ต่ำที่สุดของร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาที่มีความลึกประมาณ 1984 เมตรและมีระยะทางไกลกว่าความสูงของยอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงประมาณ 8,848 เมตรสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบที่ความลึกระดับนั้นได้หักล้างทฤษฎีทางธรณีวิทยาเดิมไปอย่างสิ้นเชิงไม่มีการพบชั้นหินบาซัลต์ตามที่ทฤษฎีความเปลี่ยนแปลงของคลื่นไหวสะเทือนเคยคาดการไว้แต่ความหนาแน่นที่เปลี่ยนไปเกิดจากหินแกรนิตที่ถูกบีบอัดด้วยความร้อนและแรงดันมหาศาลการตรวจสอบยังพบน้ำในสถานะของเหลวไหลเวียนอยู่ตามรอยแตกของหินที่ระดับความลึกหลายกิโลเมตรซึ่งก่อตัวจากการถูกบีบอัดของแร่ธาตุและยังมีการค้นพบซากฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขนาดเล็กจำพวกแพลงก์ตอนที่ความลึก 6-7 กิโลเมตรซึ่งถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในหินที่มีอายุเก่าแก่กว่า 2,000 ล้านปีแต่ธรรมชาติไม่อนุญาตให้ล่วงล้ำไปมากกว่านี้อุณหภูมิกลับพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกติจากเดิมที่คาดการไว้เพียง100องศาเซลเซียสอุณหภูมิกลับสูงลิ่วถึง180องศาเซลเซียสภายใต้ความร้อนและแรงดันระดับนี้หินแกรนิตสูญเสียความแข็งกระด้างและมีพฤติกรรมคล้ายพลาสติกที่ยืดหยุ่นได้ทำให้รูที่ถูกเจาะบีบตัวเข้าหากันและปิดทับตัวเองทุกครั้งที่มีการดึงหัวเจาะขึ้นมาด้วยข้อจำกัดทางวัสดุประกอบกับปัญหาด้านงบประมาณหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตโครงการขุดเจาะหลุมนี้จึงต้องหยุดชะงักลงในปี 1992 และถูกปิดตายลงอย่างเป็นทางการในปี 2005 ปัจจุบันหลุมที่ลึกที่สุดในโลกแห่งนี้ถูกปิดทับด้วยฝาเหล็กท่ามกลางซากปรักหักพังที่ถูกทิ้งร้างในฝั่งสหรัฐอเมริกาการขุดเจาะลึกพิเศษถูกขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจทางการค้าในปี 1972 บริษัท Lone Star Producing Company ได้เริ่มต้นโครงการขุดเจาะหลุมเบอร์ธาโรเจอร์สในแอ่งแอนาดาโกเบซินรัฐโอคลาโฮมามีการใช้แท่นขุดเจาะบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้นและท่อเหล็กป้องกันหลุมที่มีน้ำหนักรวมกันมหาศาลกว่า 1.5 ล้านปอนด์ซึ่งน้ำหนักระดับนี้เทียบเท่ากับเครื่องบิน Boeing 747 ที่บรรทุกเต็มพิกัดถึง 2 ลำการขุดเจาะดำเนินไปอย่างยากลำบากและได้ระยะทางเฉลี่ยเพียงวันละ60 ฟุตในวันที่ 13 เมษายน ปี 1974 หลุมเบอร์ธาโรเจอร์ก็ดิ่งลงลึกถึงระดับความลึก 31,444 ฟุตหรือประมาณ 9,583 เมตรซึ่งถือเป็นสถิติโลกที่ลึกที่สุดในเวลานั้นแต่ที่ระดับความลึกสูงสุดหัวเจาะนั้นต้องปะทะเข้ากับสิ่งที่เป็นเสมือนกำแพงธรรมชาตินั่นคือชั้นกรรมฐานเหลวที่มีอุณหภูมิสูงถึง 246 องศาเซลเซียสและแรงดันมหาศาลที่ก้นหลุมทะลุไปเกือบ 25,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้วสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและเต็มไปด้วยก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่มีฤทธิ์กัดกร่อนทำให้กรรมฐานหลอมละลายและแข็งตัวจับเกาะกับก้านเจาะส่งผลให้ท่อเหล็กบิดงอและขาดสะบั้นลงทันทีอุปกรณ์ขุดเจาะส่วนปลายจมหายไปในความลึกโดยไม่อาจกู้คืนมาได้การลงทุนกว่า$7 ล้านสหรัฐกลายเป็นการขุดพบก๊าซธรรมชาติเพียงเล็กน้อยในระดับความลึกที่ตื้นกว่าหลุมแห่งนี้จึงถูกขนานนามว่าเป็นหลุมแห้งลึกพิเศษก่อนจะหยุดการผลิตก๊าซธรรมชาติและถูกอุดปิดทิ้งไปในเดือนกรกฎาคมปี 1997ความทะเยอทะยานในการขุดเจาะได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้งในวันที่ 30 พฤษภาคม ปี 2023 บริษัทปิโตรเลียมแห่งชาติจีน CNPC ได้เริ่มต้นการขุดเจาะหลุมเชิญตี้ทาเคอร์วันกลางพื้นที่ทะเลทรายทาครามากันโดยโครงการนี้ตั้งอยู่ในแอ่งทาริมเบซินเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูซึ่งแอ่งทาริมเบซินนี้เป็นที่รู้จักในฐานะพื้นที่ที่มีแหล่งสำรองปิโตรเลียมขนาดใหญ่และมีความท้าทายในการสำรวจมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศจีนได้นำแท่นขุดเจาะอัตโนมัติระดับความลึก 12,000 เมตรเครื่องแรกของโลกมาใช้งานจริงโดยสามารถขุดเจาะ 10,000 เมตรแรกโดยใช้เวลาเพียง279วันแต่การต่อสู้ในระยะ910 เมตรสุดท้ายเต็มไปด้วยอุปสรรคทั้งความร้อนและความดันที่สูงมากในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 หลุมเชิญตี้ทาเคอร์วันประสบความสำเร็จในการเจาะทะลุความลึกระดับ 1910 เมตรกลายเป็นหลุมเจาะแนวตั้งที่ลึกที่สุดในเอเชียและลึกเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากหลุมโคลาในอดีตนี่เป็นครั้งแรกของโลกที่มีการค้นพบและเก็บหลักฐานของน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่ระดับความลึกกว่า 10,000 เมตรในชั้นเปลือกโลกบนบกช่วยขยายขอบเขตความเข้าใจเรื่องข้อจำกัดทางความร้อนต่อเสถียรภาพของปิโตรเลียม
โครงการนี้ยังเปิดเผยข้อมูลทางธรณีวิทยาโดยการเจาะผ่านชั้นหินถึง 12 ชั้นหินรวมถึงหินที่มีอายุเก่าแก่ย้อนกลับไปกว่า 500 ล้านปีนำมาซึ่งตัวอย่างแกนหินจากความลึกหมื่นเมตรที่นักวิทยาศาสตร์เปรียบเปรยว่ามีคุณค่าเทียบเท่ากับตัวอย่างดินจากดวงจันทร์ความพยายามทั้งหมดในการขุดเจาะที่ผ่านมานั้นยังไม่สามารถเจาะลึกผ่านเปลือกโลกอันบางเฉียบลงไปได้ถึงร้อยละ 0.2 ของระยะทางสู่จุดศูนย์กลางโลกเทคโนโลยีวัสดุศาสตร์ที่ได้จากการดิ้นรนเหล่านี้มีผลกระทบระยะยาวในการชี้ชะตาอนาคตด้านพลังงานนักวิจัยและนักธรณีวิทยาทั่วโลกกำลังมองไปที่การนำเทคโนโลยีขุดเจาะขั้นสูงเจาะลงไปในระดับที่ลึกกว่า 10,000 เมตรเพื่อเข้าถึง Super Critical Water ซึ่งเป็นแหล่งความร้อนที่มีน้ำภายใต้อุณหภูมิสูงกว่า 374 องศาเซลเซียสและแรงดันเกิน 220 บาร์ซึ่งน้ำในสภาวะวิกฤตยวดยิ่งนี้มีคุณสมบัติที่ผสานกันระหว่างสถานะก๊าซและของเหลวทำให้สามารถกักเก็บและถ่ายเทพลังงานความร้อนได้มากกว่าน้ำร้อนทั่วไปถึงประมาณ 10 เท่าหากมนุษย์เราสามารถควบคุมและดึงเอาพลังงานความร้อนใต้พิภพในสภาวะดังกล่าวขึ้นมาใช้ได้จะก่อให้เกิดพลังงานมหาศาลที่เทียบเท่ากับกำลังการผลิตของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โดยปราศจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและไม่มีขยะกัมมันตรังสีตกค้างถือได้ว่าการเดินทางเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของวิศวกรรมสู่การหาแหล่งพลังงานสะอาดแห่งอนาคตขณะนี้นั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น